ในขณะนั้นก็ปรากฏว่าได้มีทองคำติดปลายไม้ทอขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ยิ่งเฮ็ดให้ล้าวเกิดความกังวลสับสนในความฝันของตนล้าวก็ป่งลงจากบาก็ปรากฏเห็นว่าก้อนหินลับผ้าฝนมีดนั้นได้กลายเป็นก้อนทองคำที่มีค่าแสนแพงแท้เมื่อฝรั่งได้ปกครองลาวพวกเขาก็ได้มีการซ่อมแปลงพระธาตุหลวงคืนใหม่ซ่องวิสัย97เป็นซ่องเล่าเรื่องเล่านิทานนิยายเสียงภูมิใจเสนอตำนานคุมทรัพย์ที่ยังบ่ทันค้นพบแห่งหลวงพระบางณที่ดินแดนล้านสร้างแห่งหลวงพระบางเป็นดินแดนที่สวยงามอุดมหังมีเต็มไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำและเคยมีชื่อเสียงลือสาปรากฏในประวัติศาสตร์แห่งชาติลาวเป็นเวลายาวนานหลายปีนครหลวงของดินแดนล้านสร้างแห่งนี้ในสมัยหนึ่งเคยมีชื่อว่าเสียงดงเสียงทองอันเป็นนครที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทองคำและทรัพย์สมบัติของแผ่นดินมากมายกายกองคนลาวผู้เป็นเจ้าของก็เป็นชาติพันธุ์ที่พิละอาจหาญมีการต่อสู้ปกปักรักษาสร้างบ้านแปลงเมืองสืบกันมาหลายเช่นคนเคยมีเจ้ากษัตริย์สืบทอดราชวงศ์ต่อกันมาหลายยุคหลายสมัยก่อนจะมาถึงสมัยขุนสัวขุนยีปาขุนวิลิบาขุนกันหางและขุนล้อตามลำดับนครหลวงแห่งนี้เคยมีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่าพญาจันทพนิชเป็นผู้หนึ่งที่มีชื่อเสียงลือสาในการเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ทองคำปกครองบ้านเมืองด้วยศีลธรรมและนำเอาความอยู่เย็นเป็นสุขเจริญหุ่งเฮืองมาสู่ภัยฟ้าราษฎรเป็นเวลาอันยาวนานจนกลายเป็นนิทานเรื่องเล่าเว้าสืบทอดต่อกันมาว่าแต่ป่างก่อนยังมีชายคนหนึ่งชื่อว่าท้าวจันทาอาศัยอยู่เมืองเวียงจันทน์เป็นคนธรรมดาสามัญทำมาหากินด้วยการขายหมากขายภูในแต่ละวันล้าวได้หาบกระตาภูเที่ยวไปขายในที่ต่างๆนอกจากจะขายอยู่บริเวณบ้านแล้วยังหาบไปขายอยู่ในบ้านอื่นๆที่อยู่ห่างไกลออกไปด้วยการอาศัยวัดและศาลาท้ายหมู่บ้านเป็นบ่อนพักเสาตอนแลงค่ำวันหนึ่งล้าวได้หาบกระตาภูเข้าไปในวัดเพื่อขออาศัยพักเสานอนแฮมข้างคืนโดยได้รับความเอื้อเฟื้อจากญาพอท่านหนึ่งในคืนนั้นขณะที่จันทานอนหลับไหลล้าวก็กำลังฝันแบบแปลกๆตอนนั้นญาพอก็ได้ยินเสียงดนตรีเสกงันสนั่นขึ้นอยู่ใกล้ๆกับจันทาญาพอก็รู้สึกแปลกใจหลายจึงเอามือซุกกระซากกระตาภูที่วางขั้นกลางระหว่างบอนนอนของพวกเขาทั้งสองเพื่อจะปลุกให้จันทาตื่นมาฟังเสียงดนตรีอันมหัศจรรย์นั้นพร้อมกันแต่เมื่อท้าวจันทาถูกปลุกตื่นสะดุ้งขึ้นความฝันอันแปลกประหลาดพร้อมเสียงดนตรีที่ดังกึกก้องกังวานอยู่วังยานี้ก็หายไปทันทีญาพอเห็นดังนั้นจึงล้มหัวลงนอนโดยบ่ปากบ่เว้าประการใดส่วนจันทาเมื่อตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสนใจในความฝันของตนเป็นที่สุดแต่ก็บ่กล้าเล่าความฝันให้ญาพอฟังเพราะว่าคิดเกรงใจเมื่อหุ่งเศร้ามาหลังจากซวยหน้าแล้วจันทาก็หาบกระตาภูไปเลาะขายตามปกติเมื่อพบชาวบ้านที่หักแพงคุ้นเคยแบบว่าเห็นผู้ใดก็เล่าความฝันของตนให้ฟังไปหลายคนแต่ชาวบ้านสัมผัสเว้าแตกต่างกันออกไปต่างๆนานายิ่งเฮ็ดให้ล้าวเกิดความกังวลสับสนในความฝันของตนบางคนก็เว้าว่าเป็นผู้น้อยอย่างเฮาอย่าฝันใหญ่มันจะเป็นความอับปีจังไห้บางคนก็ว่า
ฝันดีจะกลายเป็นร้ายแถมบางคนก็ยังเว้าอีกว่าบ่ควรเชื่อความฝันเพราะบางครั้งนอนฝันได้กอดสาวมื้นตาขึ้นมาสัมผัสได้กอดหมอนเมื่อเป็นแนวนั้นลาวจึงกลับไปหาย่าพ่อและถามขึ้นว่าย่าพ่อเอ๋ยข้าน้อยนอนหลับไปในคืนนั้นได้ฝันว่าตนเป็นผู้มีฤทธานุภาพปากคาบดวงจันทร์สองตีนยันพระอาทิตย์บ่ฮู้ว่าจะเป็นนิมิตร้ายหรือดีประการใดทานเอ๋ยจงแก้ความฝันนี้ให้ข้าน้อยได้ทอนเมื่อได้ฟังจันทาเล่าความฝันแปลกประหลาดแบบนั้นย่าพอก็นึกถึงเสียงดนตรีเสพงั้นที่ตนเองได้ยินในคืนเดียวกันนั้นจึงคิดคนึงในใจว่าสายผู้นี้ต่อไปภายภาคหน้าอาจจะเกิดเป็นผู้มีบุญนักสักใหญ่ได้เป็นเจ้าคนนายคนแน่นอนคิดแล้วย่าพอก็กล่าวขึ้นว่าดูเถิดลูกเอ๋ยคำฝันเหล่านี้เป็นนิมิตที่ดีฝันอันประเสริฐหากขึ้นเมื่อทางเหนือจะเกิดโศกไสในภายภาคหน้าบ่ซ่าก็ไว้นี่แลเมื่อทำนายความฝันนั้นแล้วย่าพอก็ได้แนะนำสั่งสอนแก่ท้าวจันทาด้วยความหักแพงโดยได้บอกเอาไว้ว่าจงให้เชื่อถือใจของตนเป็นที่ตั้งด้วยเหตุปัจจัยหลายประการจะให้ทานทรัพย์สนจงอยู่ในศีลกินในธรรมแล้วความฝันจะเกิดเป็นจริงเช่นนั้นแล้วลูกเอ๋ยนับแต่นั้นมาท้าวจันทาก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของย่าพอทำมาหากินด้วยความดุมันภาคเพียรและซื่อสัตย์สุจริตจนกลายเป็นพ่อค้าผู้หนึ่งที่ทุกคนก็เอิ้นว่าพ่อค้าขายผูย้อนเหตุว่าได้เริ่มจากการขายผูเป็นต้นทุนอยู่ต่อมาท้าวจันทาได้ซอกซื้อหาเรือค่าลำหนึ่งแล้วก็สักชวนเอาญาติพี่น้องและเพื่อนมิตรสหายหลายคนขึ้นเรือไปด้วยกันพวกเขาทอเรือค่าจากเมืองเวียงจันทน์ขึ้นเมื่อทางทิศเหนือตามการแนะนำของย่าพอเวลาที่ทอเรือตามลำแม่น้ำของขึ้นไปถึงผาตัดแก้และผาตั้งในขณะนั้นก็ปรากฏว่าได้มีทองคำติดปลายไม่ทอขึ้นมาเป็นก้อนใหญ่ย้อนปฏิบัติตามคำสั่งสอนของย่าพออย่างเคร่งครัดแล้วเห็นทองคำติดปลายไม่ทอขึ้นมา2-3 เทื่อท้าวจันทาก็บ่ยอมเอาจนพวกลูกเหือพากันห้องครวญครางตบแข้งตีขาจมออกมาว่าโอ้ยเสียดายเด้เสียดายเด้เนาะตอนที่ท้าวจันทากำลังโยนคำลงในน้ำก็ได้ยินทุกคนจมเสียดายอยู่แบบนั้นทุกครั้งท้าวจึงกล่าวขึ้นว่าพวกเจ้าทั้งหลายเอ๋ยอย่าจมเสียดายไปเลยเขาจะได้หลายกว่านี้เป็นหมื่นเป็นแสนเท่าในภายข้างหน้าพุ่นแท้ใดว่าแล้วก็พากันสืบต่อทอเหือขึ้นเหนือสักไซหลายวันหลายคืนจนมาถึงดอนซ้ายแห่งหนึ่งชื่อว่าดอนซ้ายควายหาหรือดอนซ้ายมงคุนฝั่งเมืองจอมเพชรของปัจจุบันไปฮอดหั่นก็เป็นเวลาค่ำพอดีจึงพากันจอดเหือไว้ทาแล้วขึ้นเมื่อปุกตูปุกผามพักเซาอยู่ดอนนั้นตื่นเศร้ามาก็มีชายคนหนึ่งแบกเอาก้อนหินลงมาหาท้าวจันทาได้ถามว่าเดี๋ยวก่อนท่านเอ๋ยท่านแบกวัตถุนั้นมาเฮ็ดหยังชายคนนั้นก็ตอบว่าค่อยแบกหินลับผ้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนเครื่องค้าบางอันของท่านนี่แหละเมื่อนั้นท้าวจันทาจึงกล่าวขึ้นว่าอันที่ท่านแบกมามันแม่นก้อนทองคำแสนแพงแหงมีค่ามากมายแท้แล้วท่านเอ๋ยเมื่อได้ยินดังนั้นล้าวก็ป่งลงจากบ่าก็ปรากฏเห็นว่าก้อนหินลับผ้าฝนมีดนั้นได้กลายเป็นก้อนทองคำที่มีค่าแสนแพงแท้ทุกคนที่เห็นต่างก็พากันเงึดง้ออัศจรรย์เพราะปากของท้าวจันทาว่าจริงเป็นแท้
เว้าจาว่าอันใดออกมาจากสิ่งของธรรมดาก็เกิดกลายเป็นทองคำไปหมดจึงพร้อมกันจัดตั้งพิธีมโหฬารพากันเฉลิมฉลองถึง7 วัน 7 คืนอย่างคึกคืนม่วนซื่นหลังจากครบวันถ้วน7ท้าวจันทราก็ได้บอกให้คนทั้งหลายไปเก็บเอาก้อนหินที่เป็นทองคำอยู่หาดดอนนั้นมากองไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติของชาติบ้านเมืองจากนั้นก็แจกจ่ายให้คนทั้งหลายได้เป็นหังเป็นหมีกันทุกทั่วหน้าเหตุการณ์อันมหัศจรรย์นั้นได้กลายเป็นข่าวลือพื้นแผ่ไปทั่วทุกแห่งหนผู้คนที่อยู่แดนไกลก็ได้พากันมาเต้าโฮมกันเป็นกลุ่มอย่างหลวงหลายและพร้อมกันย่องย้อสรรเสริญบุญคุณของท้าวจันทราพอค้าขายมาขายผู้เป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าผู้คนมาเต้าโฮมกันอยู่หนาแน่นอังนับมื้อนับหลายขึ้นจากที่เคยเป็นป่าดงพงไผ่แถวนั้นก็ถึงฮื้อทางออกเพื่อสร้างหอปราสาทลาดสวรรค์และเวลาขุดดินลงไปเพื่อจะฝังเสาก็พบแผ่นทองคำใหญ่ในพื้นดินเป็นจำนวนหลายด้วยเหตุนั้นเองหอปราสาทหลังนั้นจึงได้ถูกตั้งชื่อว่าโลหะปราสาทหรือโฮงเสียงดงเสียงทองตามนิมิต2 ประการดังกล่าวเมื่อสร้างสำเร็จแล้วจึงพร้อมกันเอาก้อนคำมากองยองกันขึ้นเป็นราชบัลลังก์แล้วอัญเชิญเอาท้าวจันทราพอค้าขายหมากภูขึ้นนั่งถึงกองทองคำและจัดพิธีพระราชบรมราชาภิเษกให้เป็นองค์กษัตริย์ปกครองบ้านเมืองขนานนามว่าพญาจันทพานิชสถิตสุวรรณภูมิที่มีชื่อเสียงลือนามโดยกลายเป็นนครหลวงที่กว้างใหญ่และสวยงามอันมีนามว่าเสียงดงเสียงทองตั้งแต่นั้นมาเมื่อได้ขึ้นเสวยราชปกครองบ้านเมืองแล้วพญาจันทพานิชก็บ่ได้ประมาทมัวเมาในความสุขส่วนตัวของพระองค์แต่อย่างใดพระองค์ได้ทรงนำพาภัยฟ้าประชากรสร้างสาบ้านเมืองให้หุ่งเหืองยิ่งขึ้นและบ้านเมืองที่เพิ่นได้สร้างเอาไว้ประกอบมี7 เสียงคือเสียงดงเสียงทองเสียงมวกเสียงแมนเสียงมวลเสียงเล็กและเสียงเงินจนดินแดนเสียงทองได้กลายเป็นเมืองหังเมืองมีอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินคำเข้าน้ำซ้ำป่าภัยฟ้าราษฎรก็นับถือยกย่องชื่นชมให้พระองค์เป็นเจ้าเหนือหัวอย่างสุดหัวใจอยู่ต่อมาหลายฟ้าหลายปีพญาจันทพานิชเห็นว่าตนเองจะบ่ตั้งเทียงมั่นคงถาวรเพราะร่างกายเริ่มอ่อนเพลียโหยแห้งด้วยพยาธิโรคาต่างๆและก่อนสังขารของตนจะสิ้นสุดลงไปนั้นพระองค์ก็รู้ดีว่าต่อไปในภายภาคหน้าบ้านเมืองก็จะมีการผันแปรไปตามยุคตามสมัยอาจจะเกิดโรคภัยด้วยธรรมชาติและสงครามเพื่อบ่ให้ทรัพย์สมบัติเข้าของเงินคำวัตถุอันมีค่าที่พระองค์กับชาวเมืองเคยสะสมมาทั้งชีวิตนั้นเสื่อมโทรมจิบหายสาบสูญไปตามกาลเวลาและย่านลูกหลานผู้สืบเสื้อแทนตระกูลก็อาจจะได้รับความทุกข์ยากลำบากอึดหิวจึงหาวิธีซุกซ่อนทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไว้เป็นอย่างดีด้วยการเอาไปเก็บเชืองไว้ในถ้ำแห่งหนึ่งแล้วให้มีทหารผู้จงรักภักดีปฏิญาณสังเวยชีพของตนเพื่อเป็นผู้ปกปักรักษาคุ้มทรัพย์เหล่านั้นเอาไว้หรือเอิ้นอีกอย่างว่าเป็นปูโสมเฝ้าทรัพย์นั่นเองและยังได้สร้างสัญลักษณ์เป็นรูปปั้นนกย้างสีขาวหน้าตาเศร้าหมองไว้ที่ปากถ้ำพร้อมกับให้บรรหาเป็นคำปริศนาไว้12 ข้อหลังจากพญาจันทพานิชได้เสื่องซ่อนสมบัติไว้ดีเป็นทีเรียบร้อยแล้วอยู่ต่อมาบ่ดลพระองค์ก็หมดสิ้นอายุสังขารของตนลงไป
เท่าแก่บูหารเคยเว้าเอาไว้ว่าการที่พญาจันทพนิชได้ประดิษฐ์สร้างรูปปั้นนกยางโศกเศร้างวมเหงาหมายไว้ที่ปากถ้ำนั้นก็เพื่อว่าถ้าหากการเวลาผ่านพ้นไปจะให้คนมีสติปัญญามีศีลธรรมค้นคว้าสืบหู้พบเห็นบอนที่เก็บรักษาทรัพย์สมบัตินั้นอีกประการหนึ่งก็เพื่อจะให้ผู้มีปัญญาแก้ไขปัญหา12ข้อให้บรรลุลุล่วงเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเวียกบ้านการเมืองสืบต่อไปด้วยดีแต่ว่าเมื่อใดหากบ่ทันถึงยุคถึงสมัยและแก้ไขปัญหาของนกยางบ่ทันตกแตกคนเฮาก็บ่สามารถเห็นนกยางและค้นพบคุมทรัพย์ที่พญาจันทพนิชฝังไว้นั่นได้ซึ่งปัญหาของนกยาง12ข้อมีคือดังนี้ 1. นกยางเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงบ่กอกค่อยบ่กอกย้อนป่าบ่บ้วน 2. ป่าเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงบ่บ้วนค่อยบ่บ้วนย้อนหญ้าไสหก 3. หญ้าไสเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงหกค่อยหกย้อนงัวบ่กัด 4. งัวเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงบ่กัดค่อยบ่กัดย้อนเจ้าของบ่ปล่อย 5. เจ้าของเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงบ่ปล่อยงัวค่อยบ่ปล่อยย้อนว่าค่อยแสบท้องหิวเข้า 6. ท้องเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงแสบท้องค่อยแสบท้องย้อนเข้าบ่สุก 7. เข้าเอ๋ยเป็นหยังจริงบ่สุกค่อยบ่สุกย้อนไฟบ่ลุก 8. ไฟเอ๋ยเป็นหยังจริงบ่ลุกค่อยบ่ลุกย้อนฟืนมันสุง 9. ฟืนเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงสุงค่อยสุงย้อนฝนตกหำ 10. ฝนเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงตกหำค่อยตกหำย้อนกบเขียดมันห้อง 11. กบเขียดเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงห้องพวกค่อยห้องแท้ย้อนงูไหลกัด 12. งูเอ๋ยเป็นหยังเจ้าจริงไหลกัดกบเขียดแต่ปัญหาข้อ12นี้ยังบ่ทันมีผู้ใดตอบได้เถื่อเพราะเป็นปัญหาที่พัวพันซึ่งกันและกันอย่างแน่นแฟ้นซึ่งปัญหาสุดท้ายได้กล่าวถึงงูบรรดานักปราชญ์อาจารย์แต่เก่าก่อนก็เคยมีการค้นคว้าและหาคำอธิบายกันมาแล้วเป็นจำนวนหลายแต่ก็บ่ทันมีไผสามารถจัดการแก้ไขปัญหานั้นให้ตกแตกเป็นจริงได้ดังนั้นพญาจันทพนิชผู้คิดกว้างมองไกลจึงได้ปั้นแต่งรูปนกยางเป็นสัญลักษณ์หมายเอาไว้และเมื่อใดถึงยุคถึงสมัยหากมีผู้คนแก้ไขปัญหานกยางตกแตกแล้วเมื่อนั้นรูปของนกยางก็จะปรากฏขึ้นแก่สายตาคนทั้งหลายแล้วคนผู้มีศีลธรรมมีสติปัญญาก็จะสามารถค้นพบและนำเอาทรัพย์สมบัติเข้าของเงินคำวัตถุมีค่าที่ฝังเอาไว้ในพื้นดินนั้นออกมาใช้เพื่อเกิดประโยชน์ต่อการบำรุงปรับปรุงชาติบ้านเมืองให้เข้มแข็งเจริญรุ่งเรืองและให้สมตามความประสงค์ของพญาจันทพนิชซึ่งผู้ทรงเป็นห่วงเป็นใยนำลูกหลานเลนล้อนผู้สืบเชื้อชาติตระกูลคนลาวจนถึงทุกวันนี้และต่อไปในภายภาคหน้าหากใครคิดว่าตนเองมีความสามารถแก้ไขปัญหา12ข้อนั้นก็ลองค้นคว้าซอกหาคุมทรัพย์นั้นได้เลยถ้าพบแล้วก็อย่าลืมเอามาแบ่งแอดจักหน่อยก็แล้วกันประวัติความเป็นมาของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ซึ่งจะเป็นแนวใดนั้นพวกเราไปรับชมพร้อมกันเลยทุกคนเคยสงสัยบ่ว่าพระธาตุหลวงเวียงจันทน์มีประวัติความเป็นมาแนวใดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แม้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของถนนธาตุหลวงบ้านธาตุหลวงเมืองไซเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์ตามตำนานเล่าขานกันมาว่าพระธาตุหลวงสร้างขึ้นในปี236พร้อมกับการก่อตั้งเมืองเวียงจันทน์โดยพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์
ซึ่งเป็นเจ้าปกครองเมืองเวียงจันทน์องค์ธรรมอิฐพร้อมด้วยพระอรหันต์ลาวทั้ง5 องค์ที่เดินทางกลับมาจากการศึกษาธรรมะและได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุหรือกระดูกของพระพุทธเจ้าจากประเทศอินเดียมาสถิตไว้ในธาตุโดยการสร้างพระธาตุคั่งธรรมอิฐนั้นแมนได้สร้างเป็นอุโมงค์หินความกว้างด้านละ5 วาความสูง4 วากับ3 ศอกกวมเอากระดูกของพระพุทธเจ้าสถิตไว้ก็เท่านั้นแต่เพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธศาสนาจึงสร้างอุโมงค์หินนี้ขึ้นไว้ให้ชาวพุทธทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาตลอดมาจนถึงปีค.ศ. 1566ในสมัยพระเจ้าไสเสฐาธิราชภายหลังได้ย้ายนครหลวงจากเมืองหลวงพระบางลงมาอยู่เวียงจันทน์ก็ได้สร้างพระธาตุเจดีย์สูงใหญ่กวมเอาอุโมงค์หินตัวเก่าไว้ข้างในซึ่งมีพระธาตุน้อย30 องค์อ้อมรอบธาตุใหญ่ตอนที่ก่อสร้างเพิ่นได้เอาทองคำหนัก4 บาทฝังไว้ในธาตุน้อยแต่ละองค์ที่อ้อมรอบทั้ง4 ทิศนั้นจนครบเพื่อเป็นบริวารและประดับประดาตกแต่งให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นเมื่อก่อสร้างสำเร็จแล้วพระเจ้าไสเสฐาธิราชก็ได้ตั้งชื่อว่าพระเจดีย์โลกาจุลมณีแต่ว่าคนส่วนหลายมักจะเอิ้นว่าธาตุหลวงเพราะมีความหมายว่าเป็นธาตุที่ใหญ่หลวงนั่นเองในปีค.ศ. 1570พระเจ้าไสเสฐาธิราชก็ได้ออกเดินทางลงไปแขวงอัตตปือและเพิ่นได้หายสาบสูญไปอย่างให้ห้องห้อยอยู่ต่อมาในปีค.ศ. 1827สมัยเจ้าอานุวงศ์ผู้เป็นวีรกษัตริย์ปกครองหรือสมัยรัตนโกสินทร์นครหลวงเวียงจันทน์ได้ตกเป็นเมืองขึ้นให้แก่สยามวัดวาอารามหลายห้อยแห่งนับทั้งพระธาตุหลวงแห่งนี้ก็ได้รับความเสียหายจากสงครามและการปล้นสะดมตบมาในปีค.ศ. 1876โจรห่อหรือเจ๊กก็ได้มาม่างเพทำลายพระธาตุน้อยที่อยู่อ้อมรอบพระธาตุใหญ่นั้นเพื่อซอกหาเงินคำและวัตถุมีค่าที่ได้ฝังเอาไว้ดังนั้นจึงเฮ็ดให้พระธาตุหลวงที่เปเพอยู่แล้วยิ่งเปเพตืมเข้าไปอีกจนเฮ็ดให้พระธาตุหลวงที่เคยยิ่งใหญ่สง่างามมาหลายสัวอายุคนได้ถูกปะทิ่มเป็นพระธาตุห้างไว้ที่กลางป่าอยู่ต่อมาปีค.ศ. 1900เมื่อฝรั่งได้ปกครองลาวพวกเขาก็ได้มีการซ่อมแปลงพระธาตุหลวงคืนใหม่แต่ยอดของพระธาตุหลวงนั้นรูปทรงจะบ่คือเก่าต่อมาปีค.ศ. 1929พวกราชการฝรั่งจึงได้เริ่มมีการซ่อมแซมพระธาตุหลวงครั้งยิ่งใหญ่จนฮอดปีค.ศ. 1935จึงสำเร็จซึ่งใช้เวลารวมทั้งหมด7 ปีพอดีในการบูรณะคืนครั้งนี้แม้นได้ซ่อมแปลงยอดพระธาตุซ่อมแปลงกลมเลียนห่อไว้ทางทิศตะวันตกพร้อมทั้งพระธาตุน้อยอ้อมข้างที่เปเพให้กลับคืนมามีรูปทรงเหมือนดังเดิมและในการเฉลิมฉลองบุญนมัสการพระธาตุหลวงเพิ่นก็ได้กำหนดเอามื้อเพ็ง15 ค่ำเดือน12 หลาวของทุกๆปีเป็นวันบูชาเวียนเทียนกราบไหว้สืบต่อกันเป็นฮีตของประเพณีตลอดมาในปีค.ศ. 1975หลังจากประเทศลาวได้รับเอกราชพระธาตุหลวงก็มีการบูรณะและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นสัญลักษณ์อันสำคัญของประเทศลาวจากหลักฐานโบราณคดีเพิ่นได้สันนิษฐานเอาไว้ว่าพระธาตุหลวงมีอายุรวมหลายกว่า 1,000 ปีสรุปแล้วพระธาตุหลวงบ่เพียงเป็นโบราณสถานทางศาสนาเท่านั้น
แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ความเป็นชาติและเอกลักษณ์ของชาวลาวการเข้ามาเยี่ยมชมจะเฮ็ดให้เฮาได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของศิลปะและสถาปัตยกรรมของลาวรวมไปถึงความเชื่อความศรัทธาของชาวลาวที่มีต่อพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนานคำแนะนำในการเข้าชมพระธาตุหลวงควรแต่งตัวให้สุภาพและปฏิบัติตามกฎระเบียบของวัดอย่างเคร่งครัดตำนานนางสามผิวแห่งเมืองธงมีไสแขวงไสยบุรีคำเสื่องของพระเจ้าก็มีแต่ว่าสิแต่ก่อนนี้เห็นเสือกนี้ขันได้ดินตัวนี้ไปแล้วทหารในบริยานเนี่ยตื่นยิงบอกเขา บ่เป็นหยังผู้ที่ขึ้นจุดไฟจำไฟแตกกับเป็นหยังขึ้นบ่เป็นหยังดำมาซื่อ ตามตำนานการบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ได้เว้าสืบทอดต่อกันมาหลายยุคหลายสมัยว่าแต่ปางก่อนเหิงนานมาแล้วที่เมืองจำปานครในดินแดนตอนใต้ของลาวล้านช้างเป็นเมืองหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองไพฟ้าราษฎรก็อยู่เย็นเป็นสุขเพราะมีพญาเจ้าเมืองผู้คงความยุติธรรมต่อการปกครองบ้านเมืองพระองค์เป็นที่ฮักใคร่เคารพนับถือของชาวเมืองและเสนาอามาตย์ทั้งหลายเป็นที่สุดพญาเมืองมีพลทหารพร้อมด้วยเสนาอามาตย์ราชบดีชั้นผู้ใหญ่ที่ออกช่วยเวียกราชการแทนทั้งเวียกบ้านการเมืองทั้งเวียกการทหารซึ่งมีแม่ทัพเอกผู้หนึ่งที่มีหน้าที่รับผิดชอบปกป้องเขตน้ำแดนดินป้องกันชาติป้องกันความสงบสุขให้แก่ปวงชนในทั่วเมืองทั้งภายในและภายนอกแม่ทัพเอกผู้นี้มีชื่อว่าท้าวกันมางลาวมีเมียชื่อนางจันทีซึ่งกำลังถือพาอยู่3 เดือนในช่วงระยะนั้นบ้านเมืองได้มีศึกสงครามเข้ามาหุกหานกันมางผู้เป็นแม่ทัพจึงได้จำใจนำทัพออกไปสู้รบตบตีกับศัตรูอย่างพิละอาถรรพ์สู้จนตัวตายคาในสนามรบที่แม่นางจันทีผู้เป็นเมียท้องอ่อน3 เดือนได้กลายเป็นไม้อยู่อย่างโดดเดี่ยวดายและเจ็บปวดทรมานใจเป็นที่สุดเมื่อเป็นแนวนั้นด้วยคุณงามความดีของผู้เป็นผัวพญาจึงเก็บเอานางไว้ดูแลเป็นนางสนมอยู่ในวังอยู่ต่อมาจนครบ9 เดือนนางได้ให้กำเนิดลูกออกมาเป็นบุตรสาวที่แข็งแรงหน้าตาก็สวยสดงดงามมีผิวพรรณที่พุดพองเปล่งประกายและยังสามารถปรับเปลี่ยนสีผิวไปตามเวลาเศร้าสวยแรงซึ่งตอนเศร้าจะเป็นสีขาวปานย้อมฝ้ายตอนสวยมาสัมผัสกายเป็นสีไข่ส่วนตอนแรงจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินฉะนั้นพญาจึงตั้งชื่อให้ว่านางสามผิวพอลักษณะผิวพรรณของนางเปลี่ยนสีได้ตาม3 เวลาเพราะเหตุนั้นเองนางจึงได้กลายเป็นผู้ที่น่าเอ็นดูและฮักใคร่โปรดปรานของพญาเจ้าเมืองตอนยังน้อยว่างามอยู่แล้วใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวก็ยิ่งงามขึ้นไปอีกเฮ็ดให้บ่าวเล็กบ่าวน้อยบ่าวเฒ่าบ่าวแก่พอห้างพอไม้จนตลอดฮอดเจ้าขุนมุนนายผู้มีตำแหน่งใหญ่โตต่างก็พากันหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมมาชมความงามของนางทุกเศร้าสวยแลงอยู่บ่ขาดสายหัวคันใดจนว่าเลื่อมฉะนั้นตามวัฏจักรของมนุษย์โลกมีคนหักก็ต้องมีคนสังโดยเฉพาะสาวแก่แม่ไม้สาวน้อยสาวใหญ่ทั้งหมดในเมืองก็พากันอิจฉาริษยาในความงามของนางจึงร่วมหัวกันไปฟ้องกราบทูลพญาเจ้าเมืองว่านางเป็นกลากินีบ้านเมืองเป็นคนเค็ดคนขวางพวกขน้อยบ่อยากให้อยู่ร่วมบ้านร่วมเมืองนำให้กำจัดนางทิ่มหรือเนรเทศนางออกจากเมืองไปซะถ้าบ่ดังนั้นอาจจะมีการตบตีแย่งชิงนองเลือดกันเกิดขึ้นและบ้านเมืองก็อาจจะบ่มีความสงบสุขแน่นอนเมื่อเป็นดังนั้นพญาเจ้าเมืองผู้คงความยุติธรรมบวกกับคิดคำนึงถึงคุณงามความดีของผู้เป็นพ่อของนาง
จึงได้ออกราชองค์การสั่งให้ทั้งสองแม่ลูกไปปลูกต้นจำปาใส่พลานหินอ้อมตามวัดภูนั้นถ้าหากปลูกแล้วมันตายหรือบ่ออกดอกบ่ออกใบก็แสดงว่าเป็นกาลกิณีบ้านเมืองคือดังที่เขากล่าวหาแท้ก็จะได้นิรเทศออกจากเมืองหรือบอก็จะขาทิมนางสามผิวกับเมก็เฮ็ดตามคำสั่งพากันไปปลูกต้นจำปาใส่ตามก้อนหินข้างวัดภูนั้นแล้วเบิงแยงบัวระบัดหักษาหดน้ำใส่ฝุ่นหลายมื้อหลายวันในที่สุดทั้งสองแม่ลูกก็รอดตายอย่างปาฏิหาริย์พอต้นจำปาได้เริ่มเจริญงอกงามมีใบเขียวทุมดอกก็เบ่งบานขึ้นเต็มกกส่งกลิ่นหอมไปทั่วอาณาเขตซึ่งเฮ็ดให้เป็นที่พึงพอใจของพญาเมืองผู้ปกครองนครเป็นอย่างยิ่งถึงว่าชาวบ้านชาวเมืองที่เป็นผู้หญิงจะให้สังรังเกียจแต่ก็ยังมีพวกผู้ชายหลายคนยังหักและหลงไหลนางอยู่คือเก่าเสมอมาส่วนพวกที่สังก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะเป็นราชองค์การและคำเว้าของผู้เป็นกษัตริย์เว้าจริงเป็นแท้ตัดแล้วจะบ่คืนคำบ่มีไผกล้าลบลู่ดูหมิ่นพระเดชพระคุณของเจ้าชีวิตใดแต่พวกที่สังอาฆาตพยาบาทก็ยังบ่ยอมเลิกล้าง่ายๆยังคงใช้คำเว้าคำจ๋าเป็นอาวุธดูถูกเหยียดหยามใส่ให้ป้ายสีไปต่างๆนานาจนเฮ็ดให้ผู้เป็นแม่หัวใจวายตายย้อนทนต่อการจมป้อยดาติสินนินทาของชาวบ้านชาวเมืองบ่ไหวจึงได้ลาโลกลงไปต่อมานางจึงได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวดายขาดที่พึ่งพักพิงที่ปรึกษาทางด้านจิตใจแต่นางก็พยายามอดทนอยู่ไปวันๆภายใต้สายตาอันริษยาบังเบียดเกียดสังของผู้คนที่อยู่อ้อมข้างแบบนั้นเรื่อยๆมาทุกๆวันคำเว้าติสินนินทาอิจฉาริษยาใส่ให้ป้ายสีของผู้คนนับมือนับเพิ่มทวีขึ้นมาวันหนึ่งนางก็ทนบ่ไหวจึงตัดสินใจออกเดินทางไปเมืองอื่นเพื่อจะหนีไปตายเอาดาบหน้าแต่ก็บ่ฮู้จะไปทางใดดีเพราะแต่เกิดมานางก็บ่เคยออกจากบ้านไปใส่จักเทื่อก่อนจะไปนางได้เข้าไปกล่าวคำอำลาต้นจำปาที่ตนกับแม่ได้ปลูกเอาไว้พอนางคิดเปรียบเสมือนเป็นแม่ผู้หนึ่งที่คอยอยู่เคียงข้างเอาใจใส่เวลาลูกมีปัญหาและนางก็ได้เด็ดเอาดอกจำปาติดมือมานำ3 ดอกแล้วก็ออกเดินไปแบบบ่ฮู้จุดหมายปลายทางพอมาฮอดแคมน้ำของก็พอดีคำนางจึงนอนพักเซาเอาแหงอยู่ก้องต้นไม้ใหญ่ในขณะที่นางกำลังหลับไปก็ได้ฝันเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งเพิ่นมาบอกว่าให้เจ้าไปอยู่ทางเหนือเดินทางขึ้นไปจนสุด3 ห้วยข้ามภูลงไปจะมีป่าดงทงกว้างทิศเหนือแม่นหนองเทาก้องเสือใสทิศใต้แม่นทงใหญ่อยู่ที่นั้นบ่ว่ายามเป็นหรือยามตายจะมีคนหักคนแพงนับถือเจ้าไปตลอดเวลาบ่มีวันสิ้นสุดเมื่อตื่นขึ้นมานางก็ไปล้างหน้าล้างตาอยู่แคมน้ำของแล้วก็เอาดอกจำปานั้นออกมาพร้อมกับอธิษฐานว่าถ้าความฝันของข้าน้อยจะเป็นจริงและถ้าหากอยู่บนใดมีคนหักคนแพงก็ขอให้ดอกจำปานี้ลอยไปที่นั่นด้วยเถิดเว้าแล้วนางก็โยนลงในน้ำดอกจำปาก็ไหลทวนกระแสน้ำขึ้นไปทางทิศเหนือตามที่ผู้เฒ่าเพิ่นได้บอกเอาไว้ในความฝันอีหลีนางจึงเดินตามเลียบแคมฝั่งแม่น้ำของขึ้นไปติดข้ามห้วยข้ามห้องข้ามป่าดงพงไผ่ไปหลายวันหลายคืนหลายเดือนหลายปีข้ามบ้านข้ามเมืองไปหลายบอนหลายทีข้ามไปถึงบ้านใดก็มีผู้คนแห่แหนกันมาเบิ่งมาชมความงามของนางโดยเฉพาะบ่าวน้อยบ่าวใหญ่จนตลอดฮอดลูกชายของเจ้าขุนมุนนายทั้งหลายต่างก็พากันมาจีบมาขออยากได้นางไปเป็นเมียแต่นางก็บ่สนใจและยังสืบต่อออกเดินทางซอกหาสถานที่ตามนิมิตในความฝันไปเรื่อยๆ
มีวันหนึ่งเสียงข่าวซาลือเกี่ยวกับความงามของนางได้ดังไกลไปถึงหูของลูกชายพญาเมืองธรรมชื่อท้าววันใสเมื่อหู้ข่าวแนวนั้นท้าวและเสนาอามาตย์ก็เกี่ยมเข้าของเงินคำแก้วแหวนเงินทองจำนวนหนึ่งเพื่อจะไปสู่ขอนางพอไปฮอดนางก็ได้ออกจากบ้านนั้นไปแล้วจึงได้ตามหลังไปส่วนนางสามผิวก็เดินทางตามดอกจำปานั้นไปติดๆจนมาฮอดจุดหนึ่งดอกจำปาก็จมหายลงไปในกระแสน้ำเฮ็ดให้นางบ่ฮู้จะไปต่อทางใดดีได้แต่นางห้องให้โศกเศร้าอยู่คนเดียวในตอนนั้นเองท้าววันไสก็ได้ตามมาทันจึงได้เข้าไปปลอบโยนอ้อยอินเอาใจอยู่ดนเติบแล้วก็สั่งให้เสนาอามาตย์ชั้นผู้ใหญ่เอาธงเงินธงคำออกมาเพื่อจะมั่นหมายกับนางแต่นางก็ตอบปฏิเสธแล้วก็เดินทางไปต่อสถานที่แห่งนั้นมีชื่อว่าทานางเงินในปัจจุบันท้าววันไสก็บ่ยอมลดละพยายามตามตื้อตามจีบตามดูแลเอาใจใส่นางไปตลอดทางจนมาฮอดห้วยที่3ในที่สุดนางก็ทนต่อการตามจีบตามขอของท้าววันไสบ่ไหวจึงได้ตกลงปลงใจรับการสู่ขอมั่นหมายของลูกชายพญาเมืองธรรมผู้นี้ก็ย้อนว่าในส่วนชีวิตของนางบ่เคยมีชายคนใดมาเฮ็ดดีเอาอกเอาใจทนุถนอมล้าวเช่นนี้มาก่อนสถานที่ดังกล่าวเอิ้นว่าบ้านปงขอดนนานมาจึงเปลี่ยนกายมาเป็นบ้านปงขอเมื่อตกลงมั่นหมายกันเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วท้าววันไสก็พานางสามผิวเดินทางกลับเมืองธรรมด้วยกันพอไปฮอดบ้านปางคาปัจจุบันแม่นบ้านปางคาซึ่งฮีตของบ้านนี้แม้นมีกฎเล็กอยู่ข้อหนึ่งว่าห้ามบ่ให้คู่บ่าวสาวที่บ่ได้แต่งดอกสู่ขอตามฮีตของประเพณีรับนอนสมสู่กันอย่างเด็ดขาดถ้าบ่เช่นนั้นจะมีแนวอันเป็นไปอย่างที่คาดบ่ถึงแน่นอนแต่ถ้าหากอยากนอนนำกันให้ฆ่าควายตัวหนึ่งเพื่อบูชาบอกกล่าวผีบ้านผีเมืองเสียก่อนจึงสามารถอยู่นำกันแบบผัวเมียได้ย้อนความประมาทบ่เชื่อฟังคำตักเตือนของชาวบ้านทั้งสองก็ลักลับนอนสมสู่กันสุดท้ายเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นห่างกายของทั้งสองได้ติดกันบ่สามารถแยกออกจากกันได้เมื่อเป็นแนวนั้นชาวบ้านก็ได้พากันประกาศตามหาผู้มีความรู้ความสามารถมาแยกเขาทั้งสองออกจากกันพร้อมเดียวกันนั้นเสนาอามาตย์ของท้าววันไสก็ได้ส่งทหารไปแจ้งข่าวต่อพญาเมืองธรรมทราบเมื่อรู้ข่าวแล้วพญาเมืองก็ได้เดินทางมาเบิ่งด้วยตนเองและซอกหาวิธีเอาพวกเขาออกจากนั้นพญาเมืองจึงพากันปรึกษาหารือกับพวกเสนาอามาตย์ทั้งหลายว่าให้พาท้องปาดออกเอาลูกชายของกูไว้แล้วก็สั่งให้ค้นพาออกจากกันก่อนสิ้นใจนางสามผิวผู้อภัพก็ได้สั่งเสียเอาไว้ว่าให้เอาศพของตนไปฝังอยู่ดงใหญ่เหนือหนองเทาก้องเสือใสทางทิศใต้เป็นทงกว้างหันเด้อแต่ผู้คนในแถวนั้นบ่ฮู้จักสถานที่ดังกล่าวเลยว่ามันอยู่ทางใดพญาจึงให้คนออกเป่าประกาศไปทั่วทุกหนแห่งจนข่าวลือไปฮอดหูของชาวเมืองหลงซึ่งทุกคนในเมืองนี้ฮู้จักดีว่าบอนที่นางกล่าวถึงแมนอยู่ไสพวกเขาจึงมาหามเอาศพของนางไปฝังไว้ตามที่นางขอแต่ตอนที่พวกเขาเดินทางมาฮอดบ้านหนึ่งชาวบ้านแถวนั้นเห็นก็อาสาพากันมาแทกมาว่าเพื่อจะขุดขุมฝังให้แต่ชาวเมืองหลงก็บ่ยอมให้ฝังบ้านนั้นจึงได้เอิ้นชื่อว่าบ้านเมืองวาแล้วก็หามไปต่อฮอดบ้านหนึ่งจึงพักเสาเอาแหงเพื่อจะเกี่ยมขึ้นภูแล้วก็พากันนั่งลิ้นเบี้ยเจี้ยไผ่ลิ้นมากลิ้นโป่งจนบ้านนั้นได้ชื่อว่าบ้านเบี้ยการหามศพใช้เวลาหลายวันหลายคืนเฮ็ดให้มีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาผู้คนที่หามไปทั้งหลายจึงทมน้ำลายคล้ายขี้เธอจนกลายเป็นน้ำห้วยเอิ้นว่าห้วยน้ำลายจนถึงปัจจุบัน
เมื่อหามมาถึงเมืองหลงบอนที่นางได้บอกเอาไว้ชาวเมืองหลงจึงพากันจัดพิธีฝังศพนางตามฮีตของประเพณีเป็นอย่างดี ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของชาวเมืองหลงทุกคนต่างก็อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมาไปค้าไปขายทางใดก็ซื้อได้ขายหมานเป็นหังเป็นมีกันทุกทั่วหน้าต่อมาเมืองหลงจึงได้กลายมาเป็นเมืองธงมีไสในปัจจุบันจนมาถึงปีคศ1984ได้มีศึกสงคราม3หมู่บ้านความมหัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้นต่อสายตาของชาวเมืองธงมีไสเพราะว่ามีทหารกลุ่มหนึ่งในหมู่บ้านมาขอเอาดินที่อยู่หลุมฝังศพของนางสามผิวนั้นมาท้าตามตนตัวแล้วก็ออกไปตีต่อสู้กับศัตรูเฮ็ดให้ลูกปืนของฝ่ายกงกันข้ามยิงบ่ออกจึงเฮ็ดให้พวกเขาได้รับชัยชนะกลับมาและช่วงตอนสมัยสงครามได้มีลูกปืนใหญ่ของศัตรูยิงมาใส่กงเขตทาสนางสามผิวนั้นแต่ก็บ่มีลูกระเบิดหรือลูกปืนใหญ่ตกมาใส่เขตนั้นแม้แต่ลูกเดียวเลยทั้งที่มีลูกปืนใหญ่พร้อมลูกระเบิดถูกยิงมาพร้อมกันปานหาฝนแต่กลับบ่เข้ามาใกล้บอนทาสนั้นจักลูกเลยในความศักดิ์สิทธิ์งึดง้อมหัศจรรย์นั้นชาวบ้านจึงเคารพนับถือและพากันเข้ามากราบไหว้บูชาขอพรแล้วสร้างธาตุกวมเอาคุมฝังศพของนางสามผิวเอาไว้จากนั้นเป็นต้นมาในทุกๆปีหลังจากบุญปีใหม่สิ้นสุดลงไปได้7 วันชาวเมืองธงมีไสก็จะพากันมาจัดงานบุญจูดบังไฟเพื่อแก้บะแก้บนหรือถวายแก่ทาสนางสามผิวและได้เฮ็ดเป็นฮีตของประเพณีของชาวเมืองธงมีไสสืบทอดต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวอันมหัศจรรย์ที่ได้เกิดขึ้นแก่ชาวเมืองธงมีไสก็ยังมีหลายเรื่องเล่าที่ยังบ่ทันได้เอามาเล่าสู่กันฟังถ้าหากทานเป็นผู้หนึ่งที่เป็นลูกหลานของนางสามผิวก็จะฮู้ดีว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นมีจริงเป็นแท้ตามความเชื่อถือนั่นละซึ่งทาสนางสามผิวแม้นตั้งอยู่บ้านทาสเมืองธงมีไสแขวงไสยบุรีในปัจจุบันทาสนางสามผิวแห่งนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของชาวเมืองธงมีไสและเป็นสถานที่กราบไหว้บูชาของชาวเมืองเพราะทุกคนที่ได้มาบะมาขอต่างก็เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เกิดเป็นจริงแท้ตามที่ขออีหลีขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นตามความประสงค์ตั้งใจเอาไว้โดยเฉพาะแม้นการขอมีลูกมีเต้าขอให้มีทรัพย์สินบ้านเฮือนมีรถมีลางจนตลอดฮอดถึงการเดินทางไปมาค้าขายให้มีผลมีกำไรซื้อได้ขายมานและอื่นๆเป็นต้นการแก้บะแก้บนก็บ่ได้ยุ่งยากซับซ้อนประการใดโดยเพื่อนให้แก้ด้วยบั้งไฟ3 ดอกต่อคนต่อครั้งจุดถวายปีละครั้งจนถึง3 ปีจึงครบแล้วจึงสามารถขอเรื่องต่อๆไปได้เรื่องราวของนางสามผิวก็เป็นอีกตำนานหนึ่งที่ทุกคนให้ความสนใจและอยากเข้ามากราบไหว้ขอพรในทุกๆปีถ้าหากสิ่งที่เราเล่ามาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ถ้าหากท่านมักเรื่องเล่าดีๆแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราเด้อแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสบายดี